สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำกล้องกับเลนส์ APS-C ที่ค่อนข้างลงตัวมากสำหรับผมนะครับคือคู่นี้เลยครับ Canon 90D กับเลนส์ Sigma 1750 f 2.8 นะครับเป็นกล้องกับเลนส์ APS-C ที่ผมว่าลงตัวมากสำหรับผมและยังน่าเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้ครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปส่งท้ายปี 2566 หรือ 2023 นะครับวันนี้ผมจะลงตอน 31 ธันวาเลยนะคอนเทนต์ที่ผมมาในวันนี้นะครับคือผมจะมาพูดถึงกล้องกับเลนส์2ตัวนี้ที่ผมใช้งานจริงมากว่า 3 ปีนะครับแล้วทำไมผมถึงแนะนำนะครับเนื่องด้วยกล้องกับเลนส์2ตัวนี้นะครับกล้อง Canon 90D เนี่ยเป็นกล้อง APS-C ตัวท็อป DSLR ตัวสุดท้ายของ Canon ที่เขาปล่อยออกมาแล้วนะครับปัจจุบันนี้ Canon เขาไปทาง RF เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเป็นกล้อง APS-C ก็เป็น IFSซึ่งตัวที่มาแทน 90D ในความคิดเห็นส่วนตัวผมเนี่ยคือ Canon R7 R7 นี่มันคือเอาเซนเซอร์ 32.5 ล้านของ 90D เนี่ยไปต่อยอดในบอดี้ของกล้องมิเรอร์เลสและใส่นู่นใส่นี่จัดยัดไปจนเต็มมากนะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมจะให้ว่า R7 เนี่ยเป็นกล้อง Canon 90D Mark II สำหรับส่วนตัวผมนะสำหรับคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็น 7D Mark II แต่ส่วนตัวผมให้เป็น 90D นะครับแล้วทำไมผมถึงแนะนำทั้งกล้องและเลนส์2ตัวนี้นะครับเนื่องด้วยที่ว่ากล้องเป็น DSLR เลนส์ก็เป็นเลนส์ของ DSLR นะครับฉะนั้นมันทำงานได้ดีที่สุดเนี่ยบนกล้อง DSLR แน่นอนนะครับและราคาเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเอามือ2นะบอดี้ของ 90D ปัจจุบันนี้ผมอาจจะให้ราคากลางอยู่ที่ประมาณ 23,000-24,000 และเลนส์ตัวนี้อยู่ประมาณ 6,000 คือราคาลดลงมาจากปีก่อนแล้วนะครับอาจจะด้วยเพราะว่ากล้องมิเรอร์เลสมันมาใหม่แล้วสเปคมันมาแรงกว่า DSLR ก็จะเริ่มโดนปัดตกลงมาแล้วปัจจุบันเนี่ยคนเริ่มไปเล่นพวกกล้องระดับสูงมากยิ่งขึ้นตัวพวกนี้เป็นกล้องระดับเซมิโปรก็จะมีราคาที่ล่วงลงมานะครับ Canon 90D นะครับเป็นกล้องที่ผมใช้งานจริงมากว่า3ปีนะแล้วเวลาผมใช้งานเนี่ยผมก็จะใช้ติดกับเลนส์ Sigma 1750 2.8 เนี่ยบ่อยที่สุดแล้วผมก็จะใช้ตัวนี้แทบจะตลอดเลยเนื่องด้วยถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันให้ความละเอียดที่สูงมากและดีมากนะครับ 90D เป็นตัวหนึ่งที่ไฟล์ภาพนิ่งมันค่อนข้างดีมากซึ่งผมจะบอกไปหลายคลิปมากนะสำหรับใครที่เคยดูคลิปของช่องผมที่ผมเคยรีวิวกล้องตัวนี้นะครับภาพนิ่งมันค่อนข้างดีมากส่วนไฟล์วิดีโอเนี่ยดีในระดับหนึ่งถ้ามันไม่มีตัวเปรียบเทียบมาเนี่ยผมจะให้ว่า 90D ไฟล์กล้องมันยังถือว่าเป็นไฟล์ที่ค่อนข้างดีมากแต่พอมันมีตัวเปรียบเทียบพวกกล้องตัวระดับสูงออกมาเนี่ยไฟล์ 90D ในเรื่องไฟล์วิดีโออาจจะไม่ได้ดีสู้เท่าตัวนั้นแต่ว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยมันดีเหลือเฟือและเพียงพอมากครับเซต2ตัวนี้ผมจะให้ไปทางภาพนิ่งส่วนมากนะคือมันเอาไปถ่ายภาพนิ่งได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับรองรับความละเอียดสูงมากได้ค่า f/x ตั้งแต่ระยะ 17 ถึง 50ถ้าคูณระยะจริงมันฟูลเฟรมมาระยะ 28 80 f 2.8 ใช้งานจริงได้สบายมากนะผมเอาไปถ่ายงานจริงมาเนี่ยหลากหลายงานมากนะถึงแม้ว่าภาพมันอาจจะไม่ได้ละลายหลังมีมิติลึกมากขนาดพวกใช้เลนส์ฟิกแบบ 50-1.8 เนี่ยแต่ว่าการที่มันซูมได้ระยะมันสามารถซูมได้เป็นระยะ normal เลยนะเป็นระยะเดียวกับเลนส์คิดมาตรฐานเลยเพียงแค่ว่าค่า f มันฟิกแล้วคุณภาพภาพมันดีขึ้นผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบระหว่างเลนส์คิด18-55 กับ 17-50 ไปแล้วซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับคุณไปดูเปรียบเทียบได้เลยว่ามันแตกต่างกันมากขนาดไหนนะสำหรับกล้องกับเลนส์2ตัวนี้นะครับคือกล้องกับเลนส์2ตัวนี้มันทำงานได้ค่อนข้างดีมากไฟล์ภาพนิ่งมันขับออกมาได้ดีมากๆนะครับภาพขับออกมาได้ค่อนข้างคมและถ้าคุณอยากให้คุณภาพภาพมันคมขึ้นมาอีกเนี่ยคุณอาจจะรีเอฟจาก 2.8 เนี่ยเหลือสัก 3.5 4 มันก็จะให้รายละเอียดภาพที่มากขึ้นมาอีกนะครับเรื่องระบบการออโต้โฟกัสนะครับมันโฟกัสได้ดีทั้งใน OVF ในช่องมองภาพใช้ถ่ายตึ๊ดอันนั้นสบายอยู่แล้วส่วน Dual Pixel จอหลังก็ใช้งานได้ดีตัวนี้มันโฟกัสออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าผมติดเรื่องระบบโฟกัสมันอย่างหนึ่งคือเวลาโฟกัสมันหมุนเนี่ยมันจะหมุนข้างนอกตรงนี้มันจะหมุนแบบกรึกกรักกึกกักกึกกักอยู่ข้างนอกเวลาถ้าเอานิ้วเผลอไปโดนเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่ามีการแบบวีดขึ้นมาคือเหมือนมันไปขัดมอเตอร์และนอกจากที่ว่ามันโฟกัสข้างนอกเนี่ยเสียงโฟกัสมันจะค่อนข้างดังเลยเดี๋ยวดูนะมันจะมีเสียงอยู่บ้างแต่ไอเรื่องเสียงเนี่ยผมว่ามันจะไปมีผลต่อในงานวิดีโอถ้างานวิดีโอคุณใช้ไมค์ไวเลสแบบที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ยหรือเป็นไมค์ลาวาเลียที่แบบติดแล้วก็ลากสายยาวๆแล้วมานั่งพูดเอาแบบในลักษณะเนี้ยไม่มีปัญหาเลยมันจะมีปัญหาต่อเมื่อคุณใช้ไมค์ช็อตกันใส่เข้าไปหรือว่าใช้ไมค์ในตัวกล้องหรือไมค์อะไรก็ตามที่มันต้องเก็บเสียงรอบๆคือเก็บเสียงบนตัวกล้องคุณด้วยเนี่ยมันจะมีเสียงโฟกัสเข้าไปคือเสียงโฟกัสค่อนข้างดังแต่เสียงโฟกัสดังอ่ะอย่างที่ผมบอกมันมีปัญหาในงานวิดีโอแต่ในงานภาพนิ่งเนี่ยคือเวลาผมซูมปกติถ้าผมใช้กล้องตัวอื่นเลนส์ตัวอื่นซูมนะผมจะจับไปเต็มมือแล้วผมก็ซูมอย่างนี้ได้เลยจับแบบเต็มมือได้เลยนะแต่พอผมมาใช้เลนส์ตัวนี้เนี่ยเวลาผมซูมผมจะต้องจับอย่างนี้
คือชู2นิ้วขึ้นมานะครับแล้วผมก็จะอย่างนี้อย่างนี้เอานะครับนี่เพราะว่าถ้าอย่างนี้ปุ๊บแล้วถ้าเราไปจับมันแน่นมันก็จะไปขัดแล้วมันก็จะมีดังเนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงปะดังวีดเนี่ยอันนี้ก็คือเสียงที่เวลาเราไปขัดมอเตอร์มันนะครับฉะนั้นเลนส์ตัวเนี้ยก็ต้องระวังมันเรื่องหนึ่งคือเรื่องมอเตอร์มันหมุนอยู่ข้างนอกนะครับส่วนพวกเรื่องระบบออโต้โฟกัสเนี่ยทำงานได้โอเคอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับต่อไปเรื่องการสั่นเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างช่วยได้ในงานภาพนิ่งช่วยได้ดีในระดับหนึ่งเลยแต่วิดีโอผมใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันชอบการสั่นให้แบบว่ามันจะการสั่นให้แบบรุนแรงไปนิดนึงคือบางทีผมแพนปกตินะแต่แบบมันจะไปการสั่นให้แล้วมันทำให้ภาพมันสั่นไหวแบบชัดเลยยิ่งติดกิมบัลนี่เห็นชัดเลยนะติดกิมบัลถ้าเลนตัวเนี้ยคุณต้องปิดการสั่นแบบ 100% เลยนะเลนบางตัวที่มันมีการสั่นในตัวเลนผมขึ้นกิมบัลบางทีผมลืมปิดการสั่นเนี่ยภาพมันยังพอใช้ได้แต่ไอตัวเนี้ยมันจะไปการสั่นให้แบบค่อนข้างรุนแรงอ่ะมันจะปึ๊กไปเลยอ่ะอันนี้ต้องระวังนะครับสำหรับงานวิดีโอนะแล้วก็วิดีโออย่างที่ผมบอกนะมันมีเสียงโฟกัสฉะนั้นเวลาคุณจะใช้กับเลนส์ตัวนี้ถ่ายวิดีโอจริงๆภาพมันให้ออกมาดีนะคือเลนส์ตัวไหนที่ภาพมันคมวิดีโอมันจะให้เนื้อภาพมันดีมากด้วยแต่ตัวนี้ถ้าแบบในกรณีนั่งถ่ายพูดแบบนี้นะแล้วใช้พวกไมค์ไวเลสหรือไมค์สายลากมาเอาเนี่ยมันให้คุณภาพภาพมาได้ดีค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับกล้องกับเลนส์ตัวนี้นะครับแต่จริงๆมันเด่นที่ภาพนิ่งนะและที่ผมแนะนำเป็น 90D เนี่ยคือ 90D มันให้เมกะพิกเซล 32.5 ล้านแล้วมันรองรับความละเอียดแน่นอนเพราะผมใช้มา3ปีเนี่ยผมค่อนข้างชอบไฟล์กล้องตัวนี้มากนะถ้ายิ่งถ่ายแบบ close up ใกล้ๆหน่อยเนี่ยโอ้โหมันจะให้เนื้อภาพมาได้ค่อนข้างดีนะแต่ถ้าเริ่มถ่ายเริ่มออกห่างไปเนี่ยความคมชัดมันก็จะเริ่มดรอปลงเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าคุณซื้อมือ2เซตนี้เลยเนี่ยอาจจะได้ 30,000 หรืออาจจะได้ถูกกว่านั้นด้วยนะครับณปัจจุบันนี้นะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มค่านะสำหรับคนที่อยากจะลองถ่ายภาพแบบเริ่มมีความจริงจังมากขึ้นคุณอยากได้กล้องที่มันทำงานได้อเนกประสงค์นะ 90D เนี่ยผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยมันให้ไฟล์ภาพนิ่ง 32.5 ล้านวิดีโอเนี่ยได้ถึง 4K 25-30 Full HD ได้ถึง 120 เฟรมแต่ Full HD ที่เราใช้กันใน YouTube ปกติเนี่ยเขาจะใช้กัน 50-60 เฟรมซึ่งตัวนี้ก็มีมาให้นะครับแล้วก็ถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีโฟกัสดีทำงานเต็มระบบทุกอย่างนะครับส่วนตัวผมรักเซตนี้มากถึงแม้ว่าผมจะมี R6 แล้วก็ตามแต่ว่าผมไม่มี 24-70 2.8 ผมไม่มีระยะ normal ที่มันสามารถซูมเข้าซูมออกได้ฉะนั้นผมก็จะหยิบตัวเนี้ยไปด้วยในหลายๆสถานการณ์นะเพราะว่ามันทำงานค่อนข้างยืดหยุ่นกว่าอย่าง Full Frame ที่ผมใช้ปัจจุบันนี้เลนส์ซูมที่ผมมีก็ระยะอย่างน้อยก็70-200ซึ่งระยะมันเทเลเกินระยะที่ผมต้องการคือ24-70นี่แหละประมาณนี้นะครับแน่นอนนะเลนส์ Full Frame มันก็จะราคาพุ่งไปอีกถ้าคุณไปซื้อ Full Frame เนี่ยถ้าจะเอาสเปคเดียว 90D เนี่ยมันอาจจะต้องไปเล่นแบบ 6D Mark II สเปคตัวนั้นมันไม่ถึง 90 หรอกแต่ว่าในเลนส์ราคาตัวบอดี้เนี่ยมันราคาพอๆกันแต่ถ้าจะเอาเลนส์แบบระยะแบบนี้เลยนะถ้าเอาของซิกมาด้วยเนี่ยอย่างน้อยคุณโดนไป10,000มันมีซิกมาเหมือนกันนะ24-70ตัวที่เป็นลักษณะเงี้ยมีเหมือนกันแต่ปัจจุบันเขาไม่ได้ขายแล้วแต่ผมเคยเห็นเขาลงมือ2ขายกันประมาณ10,000ต้นๆไม่ก็ 9,000 ปลายๆนะครับตัวนี้มือ2ประมาณ 5-6,000 เองราคามันลดลงมาเยอะนะฉะนั้นเรื่องราคาเลนส์ก็ต่างจาก Full Frame นะครับ APS-C ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกตัวหนึ่งที่ผมมองว่ายังน่าเล่นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับคุณอาจจะไม่ต้องใช้บอดี้เป็น 90 ก็ได้ถ้า 90D มันอาจจะดูมากเกินไปสำหรับคุณนะคุณอาจจะไปเล่นพวก DSLR ตัวเก่าก็ได้แบบพวก 80D 70D ก็เอามาประกบกับเลนส์ตัวนี้ก็ใช้งานออกมาได้ดีเหมือนกันเพียงแค่ว่าภาพนิ่งกับสเปควิดีโออาจจะไม่เท่านี้หรือคุณจะไปเล่นกล้องมิเรอร์เลสก็ได้ไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดคุณซื้อไปแล้วคุณอยากไปเล่นพวกกล้องมิเรอร์เลสตระกูล RFS หรือ EFM มันก็เอาเลนส์ตัวนี้ไปใช้ต่อได้เพียงแค่ว่าคุณต้องต่ออะแดปเตอร์เพิ่มนะครับถ้าของ EFM คุณก็ต้องไป EF2 EOSM แต่ถ้า RFS คุณก็ต้องไปซื้อ EF2 EOSR ก็จะมีอะแดปเตอร์ตั้งแต่ของค่ายของนอกค่ายมีให้เลือกหลากหลายตัวนะครับคือตัวนี้มันเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตนะสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับส่วนบอดี้อันนี้แล้วแต่จะเลือกซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะไปเล่นพวกตระกูลมิเรอร์เลสเนี่ยผมแนะนำให้ไปเล่นตระกูล RFS ไปเลยเพราะตอนนี้เขามาพัฒนา RFS เนี่ยไปค่อนข้างไกลแล้วนะครับ EFM เนี่ยเขาเลิกพัฒนาไปแล้วนะก็ถ้าจะเล่นแนะนำไปเล่น RFS ดีกว่าแล้วก็ซื้อ EF2 EOSR ไปต่อเอานะครับตอนนี้กล้อง RFS เนี่ยที่น่าเล่นเลยก็มีอยู่หลากหลายตัวนะR10 R7 R50 ออกมานี่ก็น่าเล่นนะถ้าไปต่อ R7 ผมว่าดีเลยเพียงแค่ว่าตัวมันอาจจะดูใหญ่ไปนิดนึงนะเพราะว่ามันต้องมีอะแดปเตอร์ต่ออีกแล้ว R7 มันก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะแต่คือผมว่ามันทำงานได้แบบ 80-90% ใช้งานได้ดีเลยนะครับอนาคตเขาอาจจะมีออก Sigma ตัว RF ออกมาสักทีนึงนะ
ถ้ามี IFS ออกมาแบบ 18-50 แบบระยะเดียวกับ Sony E-mount เนี่ยเข้ากับพวก R7 R10 ได้ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่เพอร์เฟกต์มากนะไอ้กล้องชุดนี้อาจจะมีคนลืมไปเลยนะครับแต่กล้องชุดนี้จริงๆเนี่ยเอาเซตที่ผมใช้เลยเนี่ยมีคนใช้งานกันเยอะมากนะแล้วเขาก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าดีแต่ที่ผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์ในกลุ่ม Facebook มาเนี่ยเขาก็มีคนใช้เซตเนี้ยไปใช้ถ่ายงานกันแล้วก็ไปใช้งานจริงกันมาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับแต่แน่นอนครับมันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อจำกัดของมันอยู่นะครับคือตัวนี้เนี่ยเนื่องด้วยมันเป็นซิสเต็มของ DSLR ทั้งตัวกล้องและตัวเลนส์นะครับตัวมันก็เลยอาจจะดูใหญ่ไปหน่อยหนึ่งนะไอตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็คือมันจะดูเป็นมืออาชีพเวลาคุณไปถ่ายรับงานเนี่ยมันจะดูน่าเชื่อถือมากนะครับข้อเสียคือเวลาพกพามันก็จะหนักมากยิ่งขึ้นตัวนี้บอดี้700 กรัมเลนประมาณ600นะครับรวมกันมาโล3ก็มีน้ำหนักอยู่นะครับแต่มันไม่เท่าฟูลเฟรมหรอกแต่มันก็เป็น APS-C ที่ค่อนข้างหนักนะถ้าเทียบกับพวกเลนสมัยใหม่นะครับถ้าคุณจะพกไปเที่ยวเมื่อก่อนผมก็พกไปนะตัวเนี้ยเพราะว่าผมไม่มีเลนตัวอื่นไงผมก็พกตัวนี้ไปนะครับใช้ตัวนี้ก็เอาออกไปเที่ยวก็ดีมันอาจจะดูหนักหน่อยแต่มันให้คุณภาพออกมาค่อนข้างดีนะแต่พอไปถ่ายข้างนอกเนี่ยมันจะเหมือนว่าคุณพกกล้องตัวเบลเลอร์เทอร์ไปเที่ยวอะไรเงี้ยคนเขาอาจจะแบบว่าเอ้ยคนนี้ใช้กล้องโปรหรือเปล่าเนี่ยใช้มากล้องตัวใหญ่เลยคือจริงๆที่มันดูเป็นกล้องโปรเพราะว่าบอดี้มันดูตัวใหญ่นะเลนมันอาจจะไม่ได้ดูตัวใหญ่มากหรอกมันก็จริงๆขนาดกำลังพอดีนะเนี่ยกำลังดีเลยแต่ว่าบอดี้มันจะเป็น DSLR ไง DSLR ทรงแบบกึ่งโปรนะครับสำหรับคนทั่วไปจะมองว่าแบบนี้เป็นกล้องโปรแน่นอนจริงๆโพซิชันของมันวางไว้เป็นกล้องเซมิโปรนะสเปคมันอาจจะไม่ได้สูงมากแต่คือลักษณะบอดี้มันจะค่อนข้างแบบว่าดูใหญ่ๆโปรๆนะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับกล้อง Canon 90D กับเลนส์ Sigma 1750 f 2.8 นะครับที่ผมมาแนะนำส่งท้ายปีในคลิปนี้นะครับก็ผมบอกเลยนะยังน่าเล่นอยู่นะปัจจุบันนี้นะมันยังดีอยู่มากๆนะครับทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอแต่ผมให้เด่นไปทางภาพนิ่งนะคุณซื้อไปรับงานได้เลยนะครับถ้าไปใช้รับงานจริงๆนะครับผมก็แนะนำให้หาแฟลชไปสักตัวหนึ่งเพราะว่าตัวนี้เป็น APS-C 32 ล้านเวลาไปเจอที่แสงน้อยมันอาจจะไม่ได้เก่งมากนะใช้แฟลชไปยิงกบเพิ่มแสงขึ้นมาอีกหน่อยผมว่าก็ดีนะแฟลชที่ผมแนะนำเป็นแฟลช TTL นะครับด้วยความที่มันเป็นเลนส์ซูมเนี่ยเวลามันซูมไปเนี่ย TTL มันจะวิ่งคาดซูมให้เองแบบออโต้นะแต่แน่นอนราคาก็จะแพงกว่าแฟลชแมนนวลไปพอสมควรเลยนะอันนี้ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมันดูนะครับก็คลิปนี้นะสำหรับคลิปที่ผมมาแนะนำกล้องกับเลนส์ตัวนี้นะก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามมันด้วยนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ